เนาะใช่จับ ตี มา เอา ดู อีกฮะพอตีเอาอีกมันแหลมมันปูพดตะกี้เขตนี่แล้วก็ตีสักเอาอีกปลายมันนี้เนี่ยมันยาวกว่าเก่านั้นเพราะมันปูพดนี่พี่น้องบักใหญ่ยังได้ผ่าเนาะใหญ่แห้งเจ้าเคยตีบ่ใหญ่แบบนี้บ่เคยตีใหญ่ฉันมีจักเทื่ออย่าพอฉันอยู่เมืองไทยกับเจ้าว่ามีดอีแก้วน้ำมาอีโต้มีดอีโต้ใหญ่ยังได้ฟึงโอ้พี่น้องเนาะซ้ำขาบ่ง่ายกว่าเนาะซ้ำกับขาพี่น้องเอ้ยข่าวคักแล้ววันนี้เนาะเอาแล้วผลไม่หาซิปได้หนิเด้อเจอดาวใบไม่หาซิปออกไหมแมนขอบใจโดยขอบใจคือกันทำไมต่างคนต่างพึงกันเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเชียวเพิ่มมาอีกกินอีกเราจะมาเท่านี้ก็ข้าวมาพี่น้องกันเนาะมื้อนี้ก็เปิดพาคุณมากก็อยู่ทางเฮือนทางศาลของน้องไม้พี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าเอาผ้ามาให้เพิ่นสุบคือว่าตีให้ไหมพี่น้องเนาะก็ใช้เวลาไป 2-3 มื้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นว่าบ่มีทานหากระเพราทานพี่น้องเนาะเข้ามาเอามื้อวานมื้อซื่นนั่นก็เพิ่นว่ายังบ่ทันแล้วเนาะว่ามันลมแล้วมันเฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่าเนาะพี่น้องก่อนอื่นเบิดกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุคนเด้อบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะที่เพิ่นเข้าใจในภาษาลาวภาษาไทยเฮากันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องพัดไซชาแนลอีกแล้วโดยพี่น้องเนาะบวกพอกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องพัดไซก็เข้ามาเอาผ้าน้ำพอน้องไม้พี่น้องเนาะแล้วก็มีเรื่องสิมาถามเพิ่นนำแน่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเป็นเรื่องย่างเข้าไปฟังนำกันพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยพอมีการศึกษาเสียเวลาคนขับแมพชมคลิปกับฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คนละ1 ไลค์ 1 แชร์เพื่อเป็นกำลังใจน้องพัดไซได้พี่น้องเด้อเนาะเบิ่งโมเพิ่นกันเนาะผูกไว้แต่บอลนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาอย่างเด็กเกลืออันนี้เนาะมาเห็นรถน้องพัดไซอยู่พี่น้องเอ้ยมันกินหยังอันบ่มีแนวกินเด้อ เอ้ยเนาะเป็นยังไงมันอยู่บ่เห็นแต่พอน้องไม้อยู่ไปได้เพียงเนาะโอ้ยสบายดีน้องไม้นิวนอนเนาะบ่นิวเนาะไปดินมาเลยคุณนอนแม่เพิ่นไปใช้แม่เพิ่นไปดินแม่เพิ่นไปลิ้นมือเขาโอ้หมดเลยตีได้แล้วบ่ผ้าแล้วอุติเป็นอะไรคอตรงหมอนหัวตรงหมอนคือเจ็บมันนอนคอตกหมอนเจ็บอุติตีเท้าไปผมไม่ได้ตีขาตีขึ้นท้าเจ้าหนึ่งเดียวตีคัดคอเห็ดเรียบบ่ได้เห็ดได้มันหลักเจ็บมันคัดแต่ว่ามันไม่ยากพักผ่อนก่อนให้มันหายดีก่อนท่านแบบพวกอันมีอีโต้จะตีโบเป็นบ่เดี๋ยวนี้เราจะเห็ดแบบให้เต็มใส่กระดาษมามีแบบมันยังนำรถนะบ่มียังยังนอนมันมีของกินมันจะขึ้นรถแล้วอย่างมันไปเห็นติดรถข้าวอยู่กี่นี่แล้วคะแนนมีแบบมียังอะไรเป็นบ่เป็นคะแนนแบบชงหูปมาให้เบิ่งกันเอาหูปมาให้เบิ่งถ่ายหูปมาให้เบิ่งบ่แบบมีดอิโต้นี่ได้เดี๋ยวเฮาสิมือเฮาสิถ่ายมาให้ถ่ายก็ได้แทบเจี๊ยก็ได้ตีปั๊บเลยจะเห็นแบบนี้ก็เป็นรถมันบ่เป็นรถอะไรเบิ่งเดียวเบิ่งมาตีเป็นแล้วมันสิถ่ายหูปมาให้ก็ได้ซะเนาะ
จันดาบเฮามีอยู่ดาบจักดาบเก่าพอเฮา นึกเจ้าให้กันละจักนะพาก่อน แม่นใหญ่คักบ่ ครับนี่เฮ็ดไม่เข้าเลยมันบ่อ่อนดอกมัน ยังใช้ด้ามให้พร้อมบ่น่ะ บ่ได้บ่ดาบค่อยดาบเก่าค่อยใส่จับสำหรับจับ โอ้แปลว่าใช้ด้ามพร้อมคะแนนมันดาบเฮาได้ให้เจ้ามาเฮ็ดให้ตีให้นี่เท่าไรก็จะเอา พาใหญ่บ่ ผัดมีดอิโต้นะเป็นมีดอิโต้100,000บ่มันคล้ายๆผ้าแหละแต่ว่าเป็นมีดแบบว่าเฮาซอยชิ้นซอยหยังมันก็จะง่ายอย่างนั้น เอาแบบมา แบบมาจะเบิ่งก่อนเนาะ แบบมาเบิ่งถ้าบ่ทันมันสิบ่จัก มันสิบ่เว้าราคาบ่ได้อีกเนาะใหญ่น้อยสำใดอย่างนี้ โอเคเดี๋ยววันที่ถ่ายรูปมาให้เบิ่งดาบมาหนึ่งนี่แล้วแต่เฮาสิตีบ่คือว่า แล้วแต่สิเฮ็ด คันจะเฮ็ดอันหนึงสองอันก็ได้ตามน้อยใหญ่ ตามน้อยใหญ่แห้เอาเฮ็ดน้อยเฮ็ดแห้ แบบเอาเฮ็ดพาใหญ่แบบนั่นนี่ดูสิ อืม นี่คือเอาประเทศเอาเฮ็ดพาน้อยพาหยัง อืม นี่คือบางคนบ่ได้ใหญ่ก็คือพาเจ้ามันใหญ่โพด ภาพพอเพิ่นมักเฮ็ดใหญ่ๆพอพด บักเลยไหมเนาะ ละพันคัก เดี๋ยว แล้วก็ไอ้ยังจะมีอยู่บ่อันโตยังก็เพิ่นเดินตัวเพิ่นใส่ด้ามผ้าหั่นน่ะยัง อ มั อน กมันนะ บ่ขี่ยังมันหั่นน่ะเพิ่นเดิน ขี้ข้างนะ ขี่ข้างบ่ ข้าบ่ได้เอาขี้ข้างเสื้อตา เฮ็ดได้ใส่ เอาไผ่ หึ เอาไผ่แก๊สเฮา ไผแก๊ส ไผ่ลมนี่ไผ่ลมเฮามาเอาพลายห่อแล้วก็เอาคนตีทับมันมุดของเขา โอ้ แล้วก็เผากันมันให้มันผู้ดีฮ้อนๆจังหน่อยนะแดกเขาเลยบัด ด้ามมันหาได้ แดกเขาดามัน โอ้จบก็เลย เขาเผากันมันให้มันเสียฮ้อนๆบ่ให้มันแดกนะ คันมันแดกแล้วมันปูดออกหมดอย่างผู้ดีให้มันดาดนะดาดกับอัน แต่พอดีชุบเข้าได้บ่ ผู้ดีต่ำเข้าได้บ่ให้มันเตะดามันเตะนะครับเอ๊ะมันเลยตายจะกลับอยู่หั่นเลยโอ้นั่นเลย ยันว่าจะมีอันนั้นพอพุ่นอะคาเดมพอน้องไม้เพิ่นมีอันนั้นมาให้แน่บ่ขอซื้อมาให้แน่บ่ ค่อยก็บ่ได้เอาบ่จักเขากระตุกขี้ขังนั่นน่ะ บ่ ได้ยินแต่หมู่เว้า บ่เคยได้อัน บ่คย เฮ็ดจักเทื่อ บ่ได้เคยเฮ็ด บ่ได้เคยใส่สูตรนั้นจักเทื่อเนาะ ใช่ได้ยินแต่หมู่เว้าขี้ขังหากจะบ่ฮู้ เคยได้ยินอยู่ มีแต่กับค่อยมีแต่กับไผลมเลย กับเพ่นซีดีเก่าอันนี้เป็นซีดีเข้าตะกี้พระเจ้าบอก โทรอยู่แผ่นซีดี นี่ได้มันบ่มีนะมีแต่กับไฟเลยกับไฟลมเขา ใช้ผ้าฮะต้องหินมาเบิ่งต้องหิน นี่ทำมันลูกน้ำหีนนั่นนี่นะพระว่าพระชัยนี่นี่น้ำหีนนั่นนี่พุ่นหีนผลพานะ ตัวใหญ่ๆหั่น กับผลให้มันเข้าคอยได้ล้มเลย ทำไมเพิ่นตี3มื้อพี่น้องเนาะ3มื้อ2 เฮ็ด 3มื้อครับเพิ่นคาเวียกบ่เนาะคาเวียกใช่จับ ตี มา เอา ดู อีก ฮะ พอตีเอาอีกมันแหลม โอ้ มันปูพดตะกี้เฮ็ดนี่แล้วคอยตีสักเอาอีก ปลายมันนี้ นี่มันยาวกว่าเก่านั้นเพราะว่ามันปูพด นี่พี่น้องบักใหญ่ยังได้ผ่าดิเนาะใหญ่แห้งบ่เจ้าก็เคยตีบ่ใหญ่แบบนี้ บ่เคย บ่เคยตีใหญ่ฉันมีจักเทื่อ พาอย่าพอคอกันอยู่เมืองไทยก็เจ้าว่ามีดอีแก้วน้ำมา อีโต้ มีดอีโต้ ใหญ่ยังได้ฝึงโอ้พี่น้องเนาะซ้ำขาบ่ง่ายกว่าเนาะซ้ำกับขาพี่น้องเอ้ยข่าวคักแล้วบัดนี้เนาะ เอาแล้วผล เนื้อพันใส่ดาบตามครับ คักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นจมอยู่เอาไปตีกูแน่ว่าเพิ่นพันไม้อันนั้นเด้ไม้หยังไม้ปิ้งเฮ็ดไม้ปิ้งอันหนีบสิ้นทองสิ้นแห่งคาย อย่างดีเขา ฮะ ตะกี้เขาว่าเล็กอย่างดีเบิ่งไปเบิ่งมาดาบนี่ตะกี้เขาว่าเล็กผ่านรถโพดคือว่าใหญ่แท้ว่ะเล็กผ่านรถโพดบ่เบิ่งวันเบิ่งนี่เบิ่งดาบอันนี้เบิ่งเจ้าบ่ได้ตีผ่าดอกเจ้าเกี่ยวตามจังหวะเฮาก็บ่ เจ้า ฮู้ ตัดได้เอาลูกหมูเกี่ยแบบเป็นแบบผ่าเลย
ในบัดนี้ก็จะบ่ได้สูบเวลาไปพันแล้วมันอ่อน มันบิด พันแนวสูบแล้วแข็งเลยที่บัดพันได้ก็บอนบ้านที่บัด ปีแล้วโยมบ่ร้อนในบ้านเนาะคันพันแห้งหลายคันพันมันบ่ถึงแล้วมันก็ พันจีไปพันนั่นเล็กกับบ้านนี่กันเลยเนาะ บ้านนะ พันใหม่สำหรับจำหนึ่งนี่บ่เป็นหยังเนาะที่แรกว่าใช้เพิ่นเฮ็ดด้ามคะแนนคำเฮ็ดด้ามให้พ่อมีเท่าไรนี่คันเฮ็ดด้าม เก้าแล้วคันมีอันนี้มัน อันมีปอกบ่ มีปอกมาเฮ็ดให้ซื่อ โอ้ ๆกับค่อยบ่มีด้ามมาค่อยหมดมีแต่ด้ามผาน้อยด้ามผาใหญ่บ่มีเพราะว่าใส่ผาอยู่นั้นหมดนะตีก้อนใส่ไว้ด้ามบ่ได้ตัดมาไว้น้องไม้เพิ่นยังสิออกไปพุ่นอีกบ่เพิ่นว่า บ่ได้ออกเนาะ โอ้ย เขามาเต็ม ยัน หาก็มารอบนึง เนี่ยยันว่าเพิ่นสิออกไปอีกนะเพื่อได้ยินบ่เวียงเพิ่นว่าเพิ่นสิออกไปอีกว่า แล้วว่าสิออกไปบ่นั่นนะ ยันว่าเพิ่นออกไปหาตุสิตบ่ออกไปก็ได้ลืมเฮาได้บอกเพิ่นว่าถ้าตุสิตมาก่อนเด้อว่าลืมว่าไอ้ตุสิตเพิ่นบ่ได้เข้ามามื้อ ไปคันจะครบกับดูทิศก็9:00 น 10:00 นจังไปอันนี้ไปแต่เช้ามานั่นปฏิเพศมันยากเข้าแล้วมาเลย แม่นลืมว่าตุสิตเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้เพิ่นพาน้องโมนี่ไปไทยไปมุกไปชักยาเพิ่นบ่ ไปเป็นไง ลูกเพิ่นนั่นแหละครบกำหนดเด้ชักยาเพิ่นเด็กน้อยแม่นเพิ่นพาลูกพาเมียเพิ่นไปเวียกเพิ่นเฮาได้ลืมว่าเพิ่นสิมาคือว่าเพิ่นสิมามื้อนี้ เด็กน้อยเนาะ แม่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาย กขึ้นยากันพยกพยา แม่น เพื่อสิใหญ่บ่ได้ง่ายเด้อย่างลูกโอ้ตค่อย4 คนเพื่อสิใหญ่บ่ได้ง่าย เนาะหลายเวลาก็สิผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ เขาหนาวแล้วก็พาตอยากพี่ช่างพี่ย่าเลยบ่ทำบ่มีถ้าบ่นำตัวเองเพิ่นอึดนิดเด็กอึดยากๆขาดเกินเงินคำ หลายอย่างหลายแนวเนาะ หมดเลยเฮ็ดซื้อได้1วิทย์ได้1เงินบ่หลาย น้องไม้มันไปดินไปพุ่นบ่น้ำหมูเนาะ หมู่พวกเขา คือว่าเห็นน้องน้ำเพิ่นไปใช้มื้อเช้านี้น้องน้ำมา ผู้ชายที่ไปเฮ็ดนั้นไปเฮ็ดทาง เฮ็ดทางบ่ เพิ่นเฮ็ดทางรวมเบ็ดบ้านนี่เด้เฮ็ดเงินละคนเฮ็ดทางนี่แหละทางแดงนี่เงินละคน เพิ่นสิได้เพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นสิปูทางซีเมนต์บ่คนอะไร นั่นนี่ได้แล้วล่ะได้ ทางแดงนี้ นี่เฮ็ดไปเฮ็ดอยู่ตำบลพุ่นไปเฮ็ดอยู่วันอันบนห้อพุ่นบนท่อพุ่นไปผสมปูนผสมยางเทเจ้าก็อีกบล็อกแล้วเจ้าเทนะวางห้องยันอันเตือนว่าซั่นซะเตือนวางห้องเข้าบ้านใหญ่เที่ยวนี้สิแล้วนะตอนนี้นะ ก็เห็นนั่นทางเพิ่นว่าน้องหินนั่นเอาปูนไปนำบ่เอาปูนไปสอบหนึ่งบ่ทางบ้านเพิ่นบอกบ่ จังได๋ค่อยก็บ่รู้นะได้ยินแต่น้องว่าเขาไปปูนที่พุ่น เอาปูนเพื่อนละสอบบ่คือแนวใด จักบ่รู้นะบ่มีนะแบบนี้คือเขาแล้วว่าเขาตกลงกันไว้บ่นั่นได้บ่รู้ค่อยสิเว้าเนาะบ่ได้รู้ ยานวันจะฮู้ว่าเห็นน้องน้ำเพิ่นเอา ได้ยินน้องน้ำว่าเพิ่นไปยืมเอายืมมานั้นจะเพิ่นสิเทนว่า ยืมปูนก่อน ยืมปูนก่อน พอเห็นเพิ่นว่าน้องน้ำไปเอาปูนเพื่อนน้องไม้ให้แล้วว่ะสอบหนึงว่ะยันว่าเพิ่นบอกเพื่อนละสอบกันแนวใด ยืมแล้ววันนั้นเขาได้มาแล้วเขาสิเทน เพิ่นยืมก่อนคือว่านั้นเราได้ยินน้องน้ำว่าเพราะว่าน้องน้ำไปเฮ็ดทางน้ำเขาได้มันเพิ่นมาแล้วบ่มาแล้วพูดแล้วหยุดพูดแล้วเป็นดินเอ้ยพูดอย่างนี้ได้ขายบ่สภาพตีไว้ตีบ่ได้ขายแล้วบ่มีรถไปว่าเอาของไว้เยอะอยู่เลยมีรถไปขายจะพี่น้องเบิ่ง
จ่ายเงินเพิ่นก่อนบัดนี้เท่าไรก็ว้าวมา 50 60บ่ได้บ่ฮะ60ได้บ่ รุดบ่ได้รุดได้50มีเงินอยู่บ่จะว่าเอาเงินไปซื้อกินเบิดหรือบ่จักอันนี้เนาะเอาเงิน3 มื้อเลยเนาะเอาเงินเพิ่นมาก่อนอ่ะไม่50ได้นี่เด้อเจ้าดาวใบ ไม่50ออกไหม แม่นอ่ะ ขอบใจ โดยขอบใจคือกันเอามาให้ต่างคนต่างพึงกันเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาเพิ่มมาอีกกินอีกจะมาเช้านี้ก็พามานี่มื้อเช้านี้กับยากนี่ เอาผ้าไม้ให้พ่อให้เราลองเบิ่งเมื่อเราติดใจ ให้เราลองพันเบิ่งเนาะ ลองพันเบิ่ง เขาเอาเล็กมาให้ตียังทันได้ตีเขาสำคัญคอตัวบอดมืออื่นจะตีจุดทาดจานจุดทาดไว้หมดแล้วไว้ เดี๋ยวเขาอันมือได้เขาเขามาแล้วสิถ่ายรูปมาให้จะเบิ่งมีดิโต้ว่าสิมาให้เจ้าเฮ็ดนะ จะสิตีให้ตีเขาแบบมัน แม่นได้แบบใดมีดน้อยก็ตีได้บ่ ได้ฮิกวลาได้ฮิไว้มันสิตื่น เนี่ยแต่น้องเทเพิ่นบ่ติดต่อมาหาเลยบ่ โทรมาจุ มิเพิ่นโทรมาอะไรโทรศัพท์เพิ่นน่ะบ่ โทรศัพท์มู่ โอ้ โทรมาหาเอ้ยนะ โทรมาหาเอื้อย โทรมาถามเอ้ย ข้าวน้ำก็ยังอยู่บ่สักข้าวสุเจ้า จะหมดแล้วจะเข้าโซมเดียวเข้าเปลือก ยังข้าวเปลือกสอบเดียว เข้าเปลือกโซมเดียว อื่นให้เสียไป4อื่นซ้ำอื่นแหละ นั่นน่ะ เขาน้องหนาวเอามาเตะ เดี๋ยว เฮ็ดนานเขาให้4 5 ชอบ5 6ชอบ เลยเนี่ยเบิดกันบ่มีข้าวกินกับบอกตุซิดพร้อมเพิ่นยังเข้ามาหา เฮ็ดอันนี้แหละต้องแตกไว้ แม่นบอกตุซิดนำเทื่อเพิ่นซื้อข้าวมาให้พอเฮือนเพิ่นขายเปิดโรงสีเด้มีแต่ว่าประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะขอบใจพอน้องไม้เดี๋ยวมือน่ะเข้ามาหาใหม่บัดนี้ได้คักแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะถือใจเพิ่นแล้วบาดนี้เนาะพันก็คือสิคักพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพอน้องไม้เด้อเดี๋ยวเนาะเอามาใส่ก็สิได้ออกเมื่อก่อนป่านนี้กลับบ้านเลยแล้วนี่เนาะน้องไม้มันเป็นดินพุ่นพี่น้องเนาะมืองานเนี่ยมาห่อผ้าก่อนเมื่อไรถือจับมันนี่แหละขี่รถจักรมือเดียวพี่น้องเนาะลมผันแห้งๆมือนะย่านอยู่ย่านลมใส่ถือผ้าอีกนี่พอแห้งพี่น้องเอ้ย เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อจังใดกันเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องที่ชมกันได้พี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้น้องพัดไส้เนี่ยพี่น้องเนาะทางพอน้องไม้เพิ่นน้ำพี่น้องเอ้ยจังใดกันใจพองเฮาเนาะพี่น้องเนาะขาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อหมูเพิ่นก็มานั่งที่นี่เนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องพัดไส้แต่ต้นจนจบพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คนละ1 ไลค์ 1 แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพัดไส้เนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งลองมันก่อนโอ้ใหญ่คักเลยพี่น้องเอ้ยสามโตหมูบ่จักนี่บ่โอเคพี่น้องลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี